แตนน้ำตาไหลแฟนคลับทุ่มเงินซื้อลิขสิทธ,ธิ์เพลงค่ายเก่าให้ล่าสุดตระแตนถูกเซอร์ไพรส์ีกครั้งเมื่อมีแฟนคลับเจ้าของธุรกิจได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลงค่ายเก่าให้เธอได้ร้องต่อและเอาสองเอกสารดังกล่าวมายื่นให้ขณะแสดงบนเวทีลุกทุ่งเน็ตเวิร์กออนทัวร์โดยผู้ใช้ทิกตอกใบบัวมีใบบัวพร้อมกับระบุคแคปชั่นว่า ดีใจด้วยค่ะแม่แตนได้ลิขสิทธิ์เพลงของตัวเองต่อขอขอบคุณพี่จุม๋มเพิ่มทรัพย์วัสดุก่อสร้างด้วยนะคะซึ่งในคลิปแฟนคลับได้ส่งสองให้หน้าเวทีก่อนที่ตะกะแตนจะนมาและพูดติดตลกว่าเป็นใบแจ้งหนี้และเฉลยกับพิธีกรว่าเป็นลิขสิทธิ์ก่อนจะร้องไห้ออกมาและเผยว่าทุกๆครั้งที่เธอท้อและหมดไฟก็จะมีคนเข้ามาก่อนที่พิธีกรจะพูดว่านี่คือเรื่องราวที่ดีอาจปรบมือให้หนึ่งครั้งหลังจากนั้นตะกะแตนก็เรียกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า ขอบคุณมากนะคะสำหรับความเมตตาที่พี่จุ๋มมีให้แตนจุ๋มเพิ่มทรัพย์วัสดุก่อสร้างพูดไม่ออกเลยค่ะเพราะมีหลายสิ่งอยู่ในหัวมากเลยทําอะไรไม่ถูกเลยจะมีสักกิจขอที่รักเราแบบนี้แตนจะรักษาม,มิรที่ดีแบบนี้ไว้ให้นานที่สุดนะคะเพราะสิ่งที่หายากที่สุดคือความจริงใจของคนขอบคุณที่รักแตนนะคะ